สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัววันนี้กับผมเชฟก๊อตนะครับมีเมนูเพนเน่โฟชีสมาฝากครับผมวันนี้ผมจะใช้ปลาหมึกนะครับเป็นส่วนผสมหลักของเมนูนอกจากใช้ปลาหมึกแล้วนะครับเรายังมีส่วนผสมอื่นๆที่จะทำให้ซอสของเรานั้นมีความกลมกล่อมและน่ารับประทานมากขึ้นถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับสำหรับส่วนผสมของเมนูเพนเน่โฟชีสนะครับอย่างแรกคือปลาหมึกครับผมอย่างที่2เป็นเส้นเพนเน่นะครับลวกสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับผมต่อมาเป็นครีมแล้วก็น้ำเปล่านะครับอัตราส่วนครึ่งถ้วยต่อครึ่งถ้วยครับเห็ดตามชอบนะครับซอสโฟชีสครับผมหอมหัวใหญ่ครับแครอทเม็ดถั่วลันเตาครับผมใบพาสลีย์ครับเกล็ดขนมปังครับผมต่อมาเป็นเคเปอร์นะครับเนยจืดครับผมเกลือและสุดท้ายคือพริกไทยครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมๆกันเลยนะครับครับคุณผู้ชมแล้วเราก็จะมาเริ่มทำเมนูเพนเน่โฟชีสนะครับขั้นตอนแรกนะฮะผมใส่เนยก่อนนะครับใส่เนยลงไปเสร็จแล้วนะครับผมก็จะตามด้วยหอมใหญ่นะครับอาหารฝรั่งนะครับครับทุกเมนูนะฮะนิยมที่จะใช้หอมใหญ่หรือว่าหอมแดงนะครับในการสร้างความหวานแบบเป็นธรรมชาติให้กับอาหารนะครับผมก็จะผัดนะครับหอมใหญ่กับเนยนะฮะให้อ่อนตัวนะครับให้นิ่มเพื่อให้เกิดคาราเมลนะครับก็จะเกิดความหวานแบบธรรมชาติขึ้นนะครับต่อมานะฮะผมจะใส่แครอทครับตามด้วยเคเปอร์นะครับทุกครั้งที่ใช้เนยในการทำอาหารนะครับต้องระวังเรื่องของอุณหภูมินะฮะถ้าเราใช้อุณหภูมิที่แรงเกินไปนะครับโปรตีนในเนยที่เป็นเม็ดเล็กๆมันจะไหม้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคอยดูเรื่องของไฟด้วยนะครับต่อมานะครับผมใส่เห็ดนะฮะลงไปจากนั้นนะครับผมใช้ปลาหมึกนะครับเพื่อเพิ่มเนื้อสัมผัสนะครับความหนึบนะฮะให้กับอาหารเพนเน่โฟชีสเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือเพนเน่ครีมชีสที่ใส่ตัวชีสนะฮะไป 3-4 ตัวนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะเรียกยังไงนะฮะชีสวันนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของบลูชีสนะครับเชดดาร์ชีสนะครับพาร์เมซานชีสแล้วก็โกด้าชีสนะฮะก็มีทั้งหมด4ตัวซึ่งแน่นอนว่าจากส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันจะมีความนุ่มนะครับความละมุนนะฮะผมก็เลยที่จะต้องเพิ่มแครอทกับปลาหมึกลงไปนะฮะเพื่อเพิ่มความกรอบนิดๆนะฮะแล้วก็หนึบหน่อยๆให้กับอาหารก็จะมีรสชาติที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับเราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็จะใส่กรีนทีลงไปกรีนทีเสร็จแล้วนะครับก็จะใส่ซอสโฟชีสนะครับซอสโฟชีสเนี่ยเราจะทำเองก็ได้นะฮะหรือว่าถ้าทำเองอยู่ที่บ้านง่ายๆไม่อยากเสียเวลาในการขึ้นซอสนะครับเราสามารถที่จะไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะแล้วก็ซื้อซอสสำเร็จรูปได้นะครับเป็นขวดแบบสควีซก็มีซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าจะมี2รสชาติให้เลือกนะฮะเป็นรสชาติชีสธรรมดากับโฟชีสเหมือนกันแต่กลิ่นหรือว่าความหอมมันอาจจะไม่เท่าทำเองที่บ้านนะครับแต่มันก็ใช้ได้นะฮะตอนนี้เราก็ผัดเครื่องของเรานะครับกับตัวโฟชีสนะฮะผมก็จะเติมนะครับครีมผสมกับน้ำเรียบร้อยแล้วอัตรา1:1นะครับอันนี้พอถึงขั้นตอนนี้นะครับส่วนผสมทุกอย่างนะครับก็จะรวมตัวกันเป็นลักษณะของเหลวนะครับก็เหมือนลักษณะซอสที่เราต้องการนะครับเราจะเคี่ยวเขาประมาณ 2-3 นาทีนะครับให้น้ำนะครับระเหยขึ้นไปนิดนึงนะครับแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นให้กับตัวซอสนะครับขอสัก 2-3 นาทีเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ ค
ครับแล้วตอนนี้ซอสของเราก็เริ่มที่จะข้นระดับหนึ่งแล้วนะครับผมจะใส่เส้นเพนเน่นะครับที่ต้มเราลงไปเราก็คลุกนะครับผมให้เข้ากันตอนนี้ผมจะหลีไฟลงนะครับเพื่อที่จะปรุงรสนะฮะปรุงรสง่ายๆครับเกลือพริกไทยจากนั้นนะครับก็คลุกเคล้านะครับให้เข้ากันนะครับถ้าใครชอบซอสข้นนะครับก็เปิดไฟต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะให้ของเหลวหรือว่าความชื้นนะครับระเหยไปนะครับซอสก็จะข้นยิ่งขึ้นแต่ส่วนตัวผมแล้วผมชอบที่เป็นลักษณะของครีมซอสนะครับไม่ต้องข้นมากนะฮะสุดท้ายนะครับผมจะโรยพาสลีย์ที่สับแล้วนะครับลงไปพาสลีย์นี่นอกจากสีสันแล้วนะฮะจะมีกลิ่นหอมด้วยนะครับกระบวนการก่อนเสิร์ฟนะครับผมปิดไฟทีนี้จะมีส่วนผสมพิเศษอยู่ตัวหนึ่งนะครับคือเกล็ดขนมปังนะครับตัวนี้นะฮะส่วนใหญ่แล้วมักจะโรยด้านบนนะครับแล้วนำเข้าเตาอบเพื่อให้เกิดเนื้อสัมผัสที่กรอบด้านบนแต่ไม่ใช่ว่าทุกบ้านจะมีเตาอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนำมาผสมกับพาสต้าของเราก่อนที่จะลงจานนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลงจานพร้อมๆกันเลยครับแล้วก็ทับไปด้วยอีกชั้นหนึ่งนะครับเสร็จปุ๊บผมทำเหมือนเดิมนะครับโรยไปที่ด้านบนคือการที่คุณทำแบบนี้เขาจะไม่สัมผัสกับซอสโดยตรงเพราะฉะนั้นเขายังคงมีความกรอบอยู่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีเตาอบนะครับก็สามารถที่จะทำวิธีนี้ได้นะฮะแต่ถ้าสำหรับบ้านไหนที่มีเตาอบนะครับก็แนะนำให้โรยที่ด้านบนทีเดียวแล้วเข้าเตาอบสักหน่อยนึงสีมันก็จะสวยขึ้นนะครับแต่ไม่เป็นไรวิธีนี้ทำให้คุณได้รับเนื้อสัมผัสเดียวกันนะครับถ้าดูใกล้ๆนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเราเนี่ยสามารถมองเห็นตัวเกล็ดขนมปังนะครับทั่วๆจานนะครับซึ่งมันก็ช่วยให้มีเนื้อสัมผัสที่ดีนะครับจากนั้นผมโรยพาสลีย์สับเล็กน้อยนะครับแล้วก็ยอดพาสลีย์นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูเพนเน่โฟชีสนะครับผมส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะฮะที่ต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับสูตรนะครับแล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะฮะสามารถติดตามชมได้ที่foodtravel นะครับ .tv ส่วนวันนี้ผมลาก่อนสวัสดีครับ